อลังการคือด้วยความที่มันเป็นโลเคชั่นสำหรับถ่ายภาพยนตร์เนาะมันก็เลยแบบฉากสิ่งก่อสร้างมันก็สมบูรณ์อ่ะแล้วบวกกับความเป็นที่จีนอ่ะแสงสีเสียงเขาก็จัดเต็มอยู่แล้วอ่ะโชว์นี่คือแบบน้องๆจังอีโหม่เลยค่ะคืออลังการมากตั้งแต่ข้างหน้าแล้วอ่ะโชว์ข้างหน้าก็อลังการพอเข้ามาข้างในคือพื้นที่มันกว้างมากเราสามารถเดินถ่ายรูปเดินชมมุมต่างๆได้แล้วก็หลายๆจุดเขาก็ทำเป็นสำหรับเวทีการแสดงอย่างตอนนี้เราอยู่ตรงคิดว่าน่าจะเป็นเวทีกลางเพราะว่าเป็นจุดที่อยู่ตรงกลางที่สุดแล้วก็มองเห็นเวทีได้ชัดเจนมากแล้วเวทีก็ใหญ่มากแล้วฉากหลังก็เป็นอาคารแบบสไตล์จีนแบบอลังการมาก